USA Air Flight 1493เป็นอุบัติเหตุทางการบินที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ชนกันบนรันเวย์ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐข้อมูลทั่วไปสายการบิน US Air เที่ยวบิน1493วันที่เกิดเหตุ1กุมภาพันธ์คศ1998เส้นทาง Columbus Ohio Los Angeles California เครื่องบิน Boeing 737 ทะเบียน N288 US ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด9คนผู้เสียชีวิต34คนผู้รอดชีวิต55คนสถานที่เกิดเหตุท่าอากาศยานนานาชาติลอสแอนเจลิส